นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่งวงช้างนะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองอ่ะจะมาขึ้นที่บ้านคนนะเลยที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะปีนี้ไอ้คนนะอย่ามาควายนี้นะอย่ามาขึ้นบ้านคนนะ